วัสดีครับผมมาจากห้องมัธยมศึกษาปีที่2ห้อง6วันนี้พวกเราจะมาสอบรวมวงเพลงราวเสียงเทียนครับผมขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับ